ตัวเกือกม้าหน้าตาแบบนี้4ชิ้นสำหรับถักสายกระเป๋า2สายนะคะเริ่มต้นให้ทำห่วงวงกลมขึ้นมาถักล็อกไว้1ครั้งจากนั้นถักควักธรรมดาวนไปรอบห่วง7ครั้งด้วยกันนะคะได้ควักธรรมดา7ครั้งแล้วดึงปลายไหมเพื่อให้วงกลมชิดเข้ามานะคะไม่ต้องเชื่อมติดแถวนะคะถักแถวต่อไปได้เลยโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเราแบบนี้นะคะแทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาถักควักธรรมดาต่อไปได้เลยนะคะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไป7ครั้งก็จะได้ครบ1รอบนะคะจากนั้นต่อไปเราก็ถักควักธรรมดาต่อไปอีก2รอบโดยการแทงเข็มผ่าน1เส้นด้านนอกแบบนี้นะคะเราจะใช้วิธีการนับก็ได้นะคะถักต่อไปอีก14ครั้งค่ะตรงนี้ก็จะเท่ากับว่าเราได้แถวของลายควักธรรมดาวนไป3แถวนะคะเมื่อถักควักธรรมดาวนได้3แถวแล้วนะคะก็จะเป็นส่วนที่เราจะสวมเข้าไปกับตัวเกือกม้านะคะลองเทียบกับตัวเกือกม้าดูก็ได้เผื่อใครใช้ไซส์ที่แตกต่างกันนะคะดูว่าขนาดพอดีหรือยังค่ะต่อไปเป็นขั้นตอนของการถักลายเกลียวนะคะโดยวันนี้จะใช้วิธีการถักลายเกลียวแบบที่ง่ายมากนะคะคว่ำชิ้นงานลงให้เราสังเกตแต่ละหลักนะคะตำแหน่งที่มัดจะมี2เส้นและหลักที่อยู่ด้านบนตรงนี้2เส้น2ขาตรงนี้นะคะเราจะแทงเข็มผ่านขาตำแหน่งนี้เพียงเส้นเดียวนะคะโดยการถักควักธรรมดาแทงเข็มผ่านขาที่อยู่ด้านซ้ายเพียงเส้นเดียวค่ะเกี่ยวไหมดึงมาแล้วถักลอด2ห่วงเหมือนการถักลายควักธรรมดานะคะหลักต่อไปก็ถักเหมือนกันเลยค่ะแทงเข็มผ่านขาที่อยู่ด้านซ้ายเพียงเส้นเดียวหลักถัดไปก็ถักเหมือนกันเลยนะคะถักแบบนี้จนได้ครบ7หลักก็จะครบ1รอบนะคะแต่เราก็จะถักวนต่อไปเลยจนได้ขนาดความยาวของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะการถักแบบนี้เป็นการถักจากทางด้านในนะคะวิธีการนี้จะถักได้ง่ายมากเลยนะคะตอนนี้ถักมาได้ครบ7หลักแล้วหรือวนมาครบ1รอบแล้วนะคะแถวต่อไปก็ถักวนต่อไปได้เลยโดยให้เราแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ
ตอนนี้ถักมาได้หลายแถวแล้วก็จะเริ่มเห็นเกลียวของสายกระเป๋าชัดเจนแล้วนะคะเราก็จะถักซ้ำแบบนี้วนต่อไปเรื่อยๆจนได้ขนาดของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะเมื่อถักมาได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วต่อไปเราจะจบชิ้นงานก็คือจะถักในส่วนที่จะนำไปสวมกับตัวเกือกม้าในอีกฝั่งนะคะให้เราถักด้วยการถักควักธรรมดาแทงเข็มผ่าน2เส้นระหว่างหลักแบบนี้นะคะถักควักธรรมดาแบบนี้วนต่อไป20หลักนะคะเมื่อถักมาได้ครบ20หลักก็จะได้ขนาดเท่ากับอีกฝั่งพอดีเลยนะคะหลักสุดท้ายให้เราแทงเข็มในหลักที่อยู่ตรงข้ามกันเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวสายนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็นำปลายไปสวมกับตัวเกือกม้าได้เลยนะคะโดยตัวเกือกม้าเซตนี้ก็จะมีน็อตเล็กๆให้มากับเซตของเกือกม้านะคะเราก็หมุนน็อต2ตัวนี้เพื่อฟิกสายกับตัวเกือกม้าค่ะ ก็ใส่ให้ครบทั้ง2ตัวนะคะแล้วก็ทำอีกฝั่งเหมือนกันค่ะก็สำเร็จสายกระเป๋า1สายถักสายกระเป๋าที่เหมือนกันอีก1ชิ้นนะคะ